สวัสดีครับพี่น้องสภาพพื้นที่จริงนะครับตอนนี้อยู่หน้าสวนคุณครูเกษตรอินทรีย์วิธีครูวุฒินะครับตอนนี้มาสถานที่จริงในวันนี้วันที่2เหยียบน้วันที่2นะครับตุลาคมพุทธศักราช2565ขณะนี้เวลา14 นาฬิกานะครับโอ้ยน้ำน้ำไหลท่วมสวนเกษตรอินทรีย์วันนี้ใจห่อเหี่ยวแนมไปเห็นแล้วดังเศร้าโอ้ยแนมไปเห็นแล้วดังเศร้าบักมุกเศร้าแห่งสลายหัวใจคนโอ้ยหนัวโอ้ยหนัวโอ้ยละนามาบัดนี้พวกพี่น้องทอมทินดินอีสานอุทกกะไพมายามเอ็ดจังใดบ่มีแล้วหัวใจเอื้อยใจสลายบ่มีแนวปันพ่อมาเห็นกันน้ำตาไหลต้นบักพร้าวต้นไม้ที่ปลูกไว้โอ้ยลอยน้ำดอกรังลอยน้ำก็ไหลอีกจ้อยบ่มีฟ้าเบาบางมองไปเห็นสายทางลำไหลก่อนศิลาเมื่อนาเด้อเจ้าให้อยู่ดีเด้อสวนนี้ให้อดทนเด้อแจ่มเจ้าโอ้ยให้เจ้าผ่านไปได้อย่ามีมือว่าสิเศร้าลาละเด้อหมู่เจ้าฝูงหมู่ต้นกล้วยต้นไม้ทั้งหลายให้มีใจยาวๆให้เจ้าเราอยู่ห่างห้วยขยุงตัวห้วยขยุงเดี๋ยวนี้ประมาณ500 เมตรนะครับนี่คือสภาพสวนนะครับตอนนี้นะต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน1 ปีตอน1 ปี 5 เดือนนะครับตอนนี้ก็เหลือส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะครับความสูงของทุเรียนนี่คือ2 เมตรนะครับ2 เมตรคือตามรอยน้ำน่าจะลดได้นะคะ